การสาธิตการติดดีคอร์น้ำวันนี้เราจะติดบนแขนของซับพูทูตัวนี้นะครับแบตไทสตาร์อุปกรณ์ที่เราใช้ก็คือมีนี่วอเตอร์ดีคอร์ของเรานะครับแล้วก็น้ำเราก็เลือกก่อนเลยผมเลือกจุดนี้แล้วกันอันนี้เป็นเหมือนกับเครื่องหมายบ้างเนาะเหมือนยศของเราจริงๆแล้วบางคนจะเห็นว่าจุดที่ผมจะติดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวสติ๊กเกอร์ตัวนี้หรือเปล่าคงตอบว่าใช่เลยเพราะว่าผมทำสติ๊กเกอร์ตัวนี้ขาดไปแล้วเนื่องจากว่าดีคอร์ชุดนี้ซื้อมาเนี่ยมันนานมากละตัวสีขาวแทบจะกลายเป็นสีเหลืองแล้วดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าติดไม่ระวังก็จะขาดแล้วก็มันก็ไม่อยู่พอติดแล้วก็รุ่งเช้ามาพอแห้งเอามือจับแตะนิดเดียวมันปรากฏว่ามันหลุดเลยเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของดีคอร์น้ำกันดีกว่าก็ให้น้ำไปจุ่มน้ำไว้ท่วมข้างบนทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดกันบริเวณส่วนมุมนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งสำหรับตัวดีคอร์น้ำที่อยู่ในน้ำเนี่ยหลังจากนั้นปั๊บก็ออกมาปุ๊บเวลาเราตัดเนี่ยตัดให้มันใกล้เคียงกับตัวของรูปมากที่สุดหรือจริงๆให้มันเหลือไว้สักนิดนึงพอสำหรับเราจับหลังจากนั้นเราก็หาอะไรมาทาบยึดตัวของดีคอร์ให้ออกจากกระดาษรองปึ๊บดูสิเกือบผิดไปนี่กลับหัวจับดูถ้าดีคอร์มันแช่น้ำได้ทีละเราแตะนิดเดียวมันก็หลุดออกมาเนี่ยครับนี่จะเห็นว่านี่แล้วก็ได้ละแต่ต้องการตกแต่งตำแหน่งเพิ่มเติมขยับในช่วงที่ยังมีน้ำอยู่จะเห็นว่าเราสามารถขยับได้นี่ขยับได้เลยครับถ้าน้ำน้อยแล้วก็เพิ่มลงไปปุ๊บรอสักพักหนึ่งให้ตัวน้ำมันซึมเข้าไปข้างล่างก่อนแล้วมันก็จะขยับง่ายขึ้นเนี่ยครับผมเอามาอยู่ที่มุมนี้เลยแล้วกันนี่นะครับแล้วก็เราก็รีดตัวของน้ำซับขอบก่อนเนาะให้น้ำมันเหลือน้อยๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยวพอกดสำลีกดลงไปดีคอร์มันขยับแล้วเราก็ยัดกับด้านเดียวปึ๊บหมุนไปเอาออกเราก็จะได้นี่ทีนี้ถามว่าจริงๆผมก็อยากติดตรงกลางแหละแต่ว่าเดี๋ยวตรงกลางนี่ผมเอาไว้สาธิตการทำใช้เซตเตอร์แล้วกันเนาะทำไมต้องใช้เซตเตอร์เพราะว่าอย่างที่บอกคือตัวของดีคอร์นี่มันเก่ามากกาวมันแทบจะไม่อยู่แล้วดังนั้นผมก็เลยเอาตัวของเซตเตอร์เข้ามาช่วยถามว่าใช้แล้วมันโอเคไหมก็ตอบได้เลยว่าโอเคขึ้นเยอะเลยผ่านมา1 วันเอามือแตะไม่หลุดไม่ร่วงเขย่าไม่หลุดไม่ร่วงแต่ว่าถ้าเกิดเราออกแรงสะกิดอะไรเงี้ยก็อาจจะหลุดได้เนาะก็ถือว่าใกล้เคียงกับตัวของสติกเกอร์ที่ใหม่ๆเลยแหละครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีของผมก็คือผมเอายดไปเลยตรงไหนเราจะติดเราแตะลงบนชิ้นงานเนาะ
แต่ลงบนชิ้นงานนี่แผ่นใหญ่หน่อยอาจจะแต่นิดนึงแล้วผมก็เลื่อนดีคอน้ำสักครู่นี่แหละที่ผมติดข้างๆเนี่ยจะเอาไว้ตรงกลางเลื่อนมาหลังจากที่เราติดดีคอโดยใช้ Marker Setter ไปแล้วเนี่ยถามว่าเรายังเลื่อนตำแหน่งมันได้ไหมก็ผมก็ลองเลื่อนตำแหน่งดูแล้วล่ะก็ได้อยู่แต่ว่าเวลาเราเอาน้ำหยดนะครับมันอาจจะต้องรอนานกว่าปกติหน่อยหรือถ้ามันแห้งข้ามวันไปแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องมันอาจจะต้องออกแรงเยอะหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยผมว่าทั้งการผ่านมาร์กเกอร์มาแล้วเนี่ยเซตเตอร์มาแล้วเนี่ยถ้าเราจะไปทำอะไรรุนแรงกับสติ๊กเกอร์เนี่ยหรือดีคอเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะเสียหายค่อนข้างจะมีสูงนี่ได้ละติ้งตองทีนี้เนี่ยผมจะแนะนำอีกตัวนึงก็คือเป็นซอฟเตอร์ตัวนี้ใช้สำหรับทำให้ตัวดีคอมันอ่อนนุ่มลงตามชื่อครับซอฟเตอร์ถามว่าทำไมก็อย่างเช่นบางชิ้นส่วนที่มันมีการปะติดบนส่วนที่เรียกว่ามีส่วนเว้าส่วนนูนหรือส่วนที่ต้องเข้าร่องของชิ้นงานเดี๋ยวผมยกตัวอย่างอันนี้ละกันบริเวณเนี่ยครับมันจะเป็นรอยนูนแล้วก็เป็นร่องอยู่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยก็จะเห็นว่าสติ๊กเกอร์ตรงเนี้ยมันก็ยังขาวๆลอยๆอยู่เราก็เอาตัวซอฟเตอร์เนี่ยครับปาดเข้าไปมุมบางบางๆตั้งทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็เอาตัวของคัตเติ้ลบัดหรืออะไรก็ได้ที่นุ่มๆกดไปตามร่องที่เราต้องการจะให้ลงอันนี้ผมแนะนำว่ามันต้องเบาหน่อยนะครับเพราะว่าดีคอหลังจากเจอซอฟเตอร์เนี่ยมันจะหดแล้วผลก็คือดีคอมันก็จะอ่อนนุ่มมากดังนั้นถ้าเกิดเรากดแรงๆหรือขยับเนี่ยมันฉีกขาดเลยก็จะเห็นว่าตัวรอยขาวๆเนี่ยมันลดลงถ้าเรากดดีๆเนี่ยมันจะเข้าร่องแบบชัดเลยครับแต่ทีนี้เนี่ยที่ผมจะใช้ซอฟเตอร์อีกแบบนึงก็คือผมจะนำมาใช้สำหรับตัวสติ๊กเกอร์ผมในดีคอลชุดนี้แหละเพราะว่ามันเป็นดีคอลที่เก่ามากดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นดีคอลที่เป็นแผ่นใหญ่พอติดไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีคล้ายๆฟองอากาศอยู่ข้างในครับแต่จริงๆมันไม่ใช่ฟองอากาศมันเป็นลักษณะของดีคอที่แห้งดีคอน้ำเนี่ยครับที่ติดแล้วก็แห้งพอแห้งแล้วกาวมันเหมือนกาวมันหมดคุณภาพครับกาวมันหมดอายุครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นรอยเหมือนกับเป็นพื้นที่ว่างขาวๆขึ้นมาครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่อันนี้ยังมองไม่ชัดถ้าตรงนี้นะครับนี่ครับจะเห็นเลยว่าเนี่ยมันจะเป็นขาวๆเป็นรอยคล้ายๆฟองอากาศขึ้นมาครับแต่มันไม่ใช่ฟองอากาศมันเป็นเหมือนกับกาวที่ติดแล้วรอยหลุดลอกออกมาผมก็เลยจะมาลองทดสอบดูเอาซอฟเตอร์เนี่ยครับบาดลงไปดูว่ารอยพวกนี้จะหายไปหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจหรอกครับว่ามันเป็นการทำที่ถูกวิธีหรือถูกหลักการหรือเปล่า
แต่ผมว่ามันน่าจะใช้ได้เหมือนกันแบบนั้นดีคัตเทิลบัตมันเหมือนจะมีขุยมีขนเนาะผมก็เลยเอาชุบน้ำหมาดๆหน่อยไม่ให้มันติดไม่งั้นเดี๋ยวขนคัตเทิลบัตนี่มันจะมาวุ่นวายกับตัวของดีคอเราแนะนำจะปาดเยอะเพราะว่าเคยปาดเยอะทีหนึ่งมันหดแล้วก็ขยับนิดเดียวขาดเลยผมอาจจะออกแรงเยอะไปหน่อยด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอมันแห้งแล้วเนี่ยมันได้ผลอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าจะมีภาพก่อนหลังมาเทียบกันดูแต่ถ้าเกิดดูด้วยตาเปล่าเนี่ยตรงนี้มันจะโอเคขึ้นเนาะทั้งที่กาวข้างล่างเราไม่ได้ถูกเลยเราไม่ถูกเฉพาะตัวส่วนบนของดีคอเท่านั้นนี่ก็มันก็ไม่100%นะครับแต่ว่ามันก็ผมว่ามันก็ดีขึ้นเยอะอย่างน้อยถ้าเกิดมันทำให้มันติดได้มากขึ้นก็โอเคครับเพราะว่าดีคอบางชุดเนี่ยเราหาซื้อยากหาซื้อไม่ค่อยได้ละต้องสั่งแบบผมก็ขี้เกียจรอหรือก็ไม่ค่อยอยากใช้ตัวดีคอที่มันเป็นเวอร์ชันสแตนดาร์ดโอเค